วันที่ 13 ตุลาคม 2562 ผู้ใช้เฟซบุ๊กธนากร ใจสุขสกุลดีคนไทยในญี่ปุ่นได้เผยสถานการณ์หลังซูเปอร์ไต้ฝุ่นฮากิบิสซึ่งผ่านประเทศญี่ปุ่นไปเป็นที่เรียบร้อยทิ้งความเสียหายไว้เบื้องหลังมากมายมหาศาลการรับมือของญี่ปุ่นหลังเกิดภัยพิบัตินั้นพบว่านายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะได้ออกมาเรียกประชุมฉุกเฉินกับทุกฝ่ายในอาการที่เหมือนกับยังไม่ได้นอนเพราะเป็นผู้บัญชาการวอร์รูมรับมือกับภัยพิบัติทั้งคืนร่วมกับมีรัฐมนตรีกระทรวงก่อสร้างและคมนาคมกระทรวงมหาดไทยรัฐมนตรีกระทรวงเพื่อการฟื้นฟูรวมถึงผู้เชี่ยวชาญการที่เกี่ยวข้องทุกสาขาอย่างพร้อมเพรียงรัฐบาลได้ส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจดับเพลิงกู้ภัยทหารแพทย์ทหารเจไตทหารเรือออกปฏิบัติการกู้ภัยตั้งแต่เวลาตี 5จำนวน 27,000 นายพร้อมอุปกรณ์ที่จำเป็นครบมือทั้งเครื่องจักรกลหนักอาหารน้ำดื่มพร้อมอุปกรณ์ดำรงชีพที่จำเป็นครบมือออกไปช่วยรัฐบาลท้องถิ่นทำการกู้ภัยและฟื้นฟูทุกพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายแล้วรัฐบาลได้ตั้งศูนย์ประสานงานเพื่อบรรเทาสาธารณภัยฉุกเฉินขึ้นภายในทำเนียบรัฐบาลโดยสัญญาว่าจะทุ่มเทงบประมาณและความช่วยเหลือที่จำเป็นทั้งหมดลงไปในพื้นที่อย่างเร่งด่วนโดยถือเป็นภารกิจหลักของรัฐบาลพร้อมสั่งให้ส่วนท้องถิ่นเร่งมือช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างเร่งด่วนและให้ความสำคัญกับการรักษาชีวิตประชาชนก่อนเป็นอันดับแรกขาดเหลืออะไรสามารถแจ้งรัฐบาลได้ทันทีรีบซ่อมแซมฟื้นฟูไฟฟ้าน้ำประปาถนนหนทางสาธารณูปโภคพื้นฐานทุกอย่างให้เรียบร้อยโดยเร็วมอบหมายให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงฟื้นฟูพร้อมทีมงานผู้เชี่ยวชาญเดินทางลงพื้นที่จังหวัดฟุกุชิมะและจังหวัดนางาโนะทันทีและให้รายงานรายละเอียดความเสียหายเข้ามาที่ศูนย์ทุกวันจากนั้นโฆษกรัฐบาลได้ออกมาย้ำถึงภารกิจของรัฐบาลในการช่วยเหลือประชาชนด้วยเจ้าของเรื่องราวเผยว่าตนเองมองว่าทางการญี่ปุ่นมีความพร้อมเป็นมืออาชีพมีความรวดเร็วมากในการช่วยเหลือประชาชนและฟื้นฟูความเสียหายจากภัยพิบัติต่างๆสมกับเป็นชาติที่ต้องรับมือกับภัยธรรมชาติอยู่บ่อยครั้งขอขอบคุณภาพจากเฟซบุ๊กธนากร ใจสุขสกุลดี